สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง MSK144 นะคะซึ่งก็เป็นโหมดดิจิตอลตัวหนึ่งในชุดซอฟต์แวร์ WSJTX ที่หลายๆท่านคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับเป็นโหมดที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะสำหรับการสื่อสารแบบสัญญาณอ่อนมากใช่ค่ะแล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารที่เจาะลึกเรื่องกลไกการทำงานของมันเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่อง SNR หรือว่าอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนแล้วก็วิธีที่มันถอดรหัสสัญญาณยากๆนะคะ ๆครับผมเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ MSK144 มันพิเศษกว่าโหมดอื่น โดยเฉพาะความสามารถในการจับสัญญาณที่แบบแวบมาแล้วก็หายไปเลย อย่างพวกสัญญาณสะท้อนจากดาวตกหรือ Meteor Scatter นะคะ ครับซึ่งมันต่างจาก FT8 หรือ WSPR ที่เราคุ้นเคยกัน ที่มักจะใช้กับสัญญาณที่ถึงจะอ่อน แต่ก็ค่อนข้างนิ่งนานกว่าใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามด้วยว่าทำไมบางทีเราถึงเห็นว่าโหมดนี้ต้องใช้กำลังส่งสูงกว่าโหมดอื่นๆ โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ คือความท้าทายหลักๆของ MSK144 นี่มันอยู่ที่การรับมือกับสัญญาณปิงจากดาวตกที่มันสั้นมากๆ ใช่ไหมคะ บางทีแบบไม่ถึง 0.1 วินาทีด้วยซ้ำ ใช่ครับ สั้นมากๆ แล้วยังต้องทำงานในระบบที่สลับส่งรับทุกๆ 15 วินาทีอีกซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นใช้กันในย่าน VHF โดยเฉพาะ 6 เมตร หรือบางทีก็ 10 เมตรด้วย คำถามคือ แล้วมันจับสัญญาณที่แบบมาแวบเดียวหายแบบนี้ได้ยังไงคะ ครับจุดที่น่าสนใจของมันก็คือวิธีที่มันออกแบบมาแก้ปัญหานี้แหละครับคือสัญญาณมันสั้นแล้วก็จางเร็วมาก MSK144 ก็เลยใช้วิธีส่งข้อความเดิมซ้ำๆๆๆด้วยอัตราที่สูงมากๆเลยอ๋อ ส่งซ้ำครับแล้วก็ใช้เทคนิคการรวมสัญญาณฝั่งรับที่ค่อนข้างฉลาดมากครับ ๆเหมือนกับว่าเราตะโกนข้อความเดิมซ้ำๆเร็วๆเพื่อให้ฝั่งนู้นมีโอกาสได้ยินสักส่วนหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ประมาณนั้นเลยครับ คือในแต่ละช่วงเวลาสั้นๆ แค่ 72 มิลลิวินาทีเนี่ยมันจะส่งแพ็กเกจข้อมูล 144 บิตโหเร็วมากนะคะ72มิลลิวินาทีครับ ซึ่งใน 144 บิตเนี่ยมันรวมรหัสแก้ความผิดพลาดหรือที่เรียกว่า LDPC เข้าไปด้วยถึง 48 บิตนะครับ อ๋อมีแก้ความผิดพลาดด้วยใช่ครับ คล้ายๆที่ใช้ในพวก Wi-Fi หรือระบบเก็บข้อมูลใหม่ๆเลย มันช่วยให้ถอดรหัสได้แม้จะมีสัญญาณรบกวนเยอะ แล้วแพ็กเกจ 72 มิลลิวินาทีเนี่ยก็จะถูกส่งซ้ำไปเรื่อยๆ อาจจะถึง 200 ครั้งภายในช่วง 15 วินาทีที่ส่งสัญญาณนะครับ อ๋อ คือทั้งส่งทีๆย้ำๆแล้วก็มีตัวช่วยแก้ความผิดพลาดในตัว แต่แต่ถ้าสัญญาณมันอ่อนมากๆจริงๆล่ะคะ แค่นี้จะพอเหรอคะ นั่นแหละครับ เป็นอีกหัวใจสำคัญเลยคือเทคนิคฝั่งรับที่เรียกว่าการรวมสัญญาณแบบเชื่อมโยงหรือ coherent averaging coherent averaging ครับ คือถ้าสัญญาณปิงที่สะท้อนกลับมามันยาวพอสมมติว่าเกินสัก100 มิลลิวินาทีขึ้นไปเนี่ย ตัวถอดรหัสฝั่งรับ มันสามารถเอาเฟรมข้อมูลย่อยๆ ที่รับได้หลายๆ เฟรม มาซ้อนทับกันแล้วก็รวมกันทางดิจิตอลได้ อ๋อ เอามาบวกกัน คล้ายๆอย่างนั้นครับ แต่ต้องทำให้เฟสมันตรงกันด้วยนะครับ ซึ่งมันรวมได้สูงสุดถึง 7 เฟรม หรือคิดเป็นเวลาก็ประมาณครึ่งวินาทีเลย โห ครึ่งวินาที เหมือนกับที่เราพยายามฟังเสียงกระซิบเบาๆในห้องที่มีเสียงดังๆ ใช่ไหมคะ ถ้าคนกระซิบพูดคำเดิมซ้ำๆสัก7 ครั้ง แล้วเราเอาเสียงแต่ละครั้งมาปรับให้มันตรงกันเป๊ะๆ แล้วรวมกัน เสียงกระซิบก็จะดังขึ้นมาได้ ถูกต้องเลยครับ หลักการเดียวกันเลย การรวมแบบนี้มันช่วยเพิ่ม SNR ได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ อย่างถ้ารวมแค่ 2 เฟรม SNR ก็เพิ่มได้ประมาณ 3 dB แล้ว อืม ก็เยอะแล้วนะคะ ครับ แต่ถ้ารวมได้ถึง 7 เฟรมนี่ SNR เพิ่มได้ถึง 8.5 dB เลยนะครับ โห 8.5 dB นี่เยอะมาก ใช่ครับ ซึ่งมันสำคัญมากในการดึงสัญญาณที่อ่อนมากๆมากๆๆๆออกมาจากสัญญาณรบกวนทำให้เราใช้ประโยชน์จากสัญญาณสะท้อนที่อาจจะยาวขึ้นมาหน่อยได้ แม้ว่าระดับสัญญาณมันอาจจะไม่คงที่ก็ตาม ฟังดูมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ แต่การจะรวมสัญญาณให้ตรงกันเป๊ะๆอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ อันนี้คือข้อจำกัดหรือข้อเรียกร้องสำคัญของ MSK 144เลย คือมันต้องการความแม่นยำเรื่องความถี่สูงมาก สูงขนาดไหนคะ
คือต้องรู้ความถี่คลื่นพาหะที่รับเข้ามาเนี่ยคลาดเคลื่อนน้อยกว่า1เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองครับโดยเฉพาะถ้าจะรวมให้ได้ถึง7เฟรมไม่ถึง1เฮิร์ตซ์ครับเพื่อให้เฟสของสัญญาณในแต่ละเฟรมที่เอามาซ้อนกันเนี่ยมันไม่เพี้ยนไปจากกันมากนักไม่งั้นรวมกันไปก็ไม่ช่วยอะไรเผลอๆจะแย่ลงด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นความท้าทายทางเทคนิคเหมือนกันครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะมันก็เหมือนดาบสองคมนะคะคือได้ประสิทธิภาพสูงมากในการจับสัญญาณสั้นๆจางๆแต่ก็แลกมากับความต้องการความแม่นยำสูงมากๆโดยเฉพาะเรื่องความถี่ใช่ครับซึ่งจุดนี้ก็คงเป็นส่วนที่พัฒนามาจากโหมดรุ่นต่อนอย่าง FSK 441ที่ทำให้ MSK 144รับมือกับ SNR ต่ำๆได้ดีขึ้นแต่ก็ซับซ้อนขึ้นแล้วก็ต้องการความแม่นยำเรื่องความถี่ที่เข้มงวดขึ้นด้วยถูกต้องครับ FSK 441ก็ถือเป็นรุ่นพี่ของมันแล้วถ้าเทียบกับ FT8 ที่ให้ทิศกันตอนนี้ล่ะคะมันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติคะแบบว่าเวลาใช้งานจริงอืมถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ FT8 มันเหมือนนักวิ่งมาราธอนนะครับคือไปได้เรื่อยๆช้าๆหน่อยแต่จับสัญญาณที่อ่อนมากๆที่มันอยู่คงที่เป็นนาทีได้ดีเยี่ยมอ๋อเน้นอึดครับส่วน MSK 144เนี่ยเหมือนนักวิ่งระยะสั้นสปรินเตอร์เลยคือออกแบบมาเพื่อความเร็วเพื่อจับสัญญาณที่มาแค่ชั่วพริบตาจริงเน้นเร็วๆใช่ครับการที่มันต้องส่งซ้ำๆเยอะๆแล้วก็บางครั้งอาจจะต้องใช้กำลังส่งสูงกว่าโหมดอื่นหน่อยก็เพื่อให้แน่ใจว่ามีสัญญาณแรงพอให้ฝั่งรับจับเฟรมได้ทันแล้วก็เอาไปรวมกันได้ทันในเวลาสั้นๆนั่นเองครับชัดเจนเลยค่ะสรุปง่ายๆนะครับ MSK 144เนี่ยมันใช้การส่งซ้ำๆด้วยความเร็วสูงมากๆบวกกับการรวมสัญญาณแบบเชื่อมโยงที่ฝั่งรับเพื่อบูสต์ค่า SNR ขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยทำให้เราสื่อสารผ่านสัญญาณสะท้อนสั้นๆจากดาวตกหรือแม้แต่เครื่องบินได้อ๋อเครื่องบินก็ได้ด้วยครับได้เหมือนกันแต่ก็มีข้อแม้สำคัญคือต้องการความแม่นยำด้านความถี่สูงมากๆอย่างที่ว่าไปครับเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะทีเนี้ยก่อนจะจบกันไปก็มีข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะคือนอกจากเรื่องดาวตกหรือเครื่องมาบินแล้วเนี่ยไอเทคนิคการดึงสัญญาณที่อ่อนมากๆแล้วก็เกิดขึ้นแค่แวบเดียวแบบนี้มันอาจจะนำไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆในการสื่อสารรูปแบบอื่นได้อีกไหมคะอืก็น่าคิดนะครับหรืออาจจะใช้ในการตรวจจับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือทางฟิสิกส์อื่นๆที่มีลักษณะคล้ายๆกันคือมาเร็วไปเร็วแบบนี้ในอนาคตได้อีกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะลองคบคิดกันต่อดูนะคะครับเป็นไปได้ครับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับ